นามัยด้านข้างก็สีคุณก็สั่งจากตึกนี้ลงมาตันทางรถติดคนเจ็บหมดแล้วบ้านโอ้โหมีคนเจ็บถือว่าโชคดีนี่ป้าทุกอย่าไปยืนลงมาบนหลังคาได้นักหนารับผิดชอบยังไง